สวยจังเลยค่ะบึ้นโอเคแล้วนะว้ายชอบไหมคะว้าวมาสิคุณกันก็กันแดดให้โดนให้ทั่วนี่ก็มองเอาไว้ดูน่าจะไม่ร้อนเหมียวไม่ชอบทะเลเลยไม่ชอบเขาก็เราว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยใช่ไหมเลยไม่ค่อยสนุกนะต้องไปพ่อนุ่นแล้วว่าวหายไปไหนอะจินเห็นว่าวว่ะจินไม่เห็นว่าวเลยเดี๋ยวแมวพาจินไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดมานอนเล่นตรงที่มีที่อาบด้วยไงไม่อยากเดินชุดนี้กันดีกว่าจินไปเล่นว่าวกับพ่อนุ่นไปมันต้องคอยชักอยู่อะเก็บไว้ไปเล่นที่อื่นมันเท่าไหร่เนี่ยออกแดด